ทวดาล้างเท้าบนสวรรค์ที่ถูกเหล่าเทวดานั้นกลั่นแกล้งจนพระอินทร์ต้องมอบขวานวิเศษให้เพื่อป้องกันตัวแต่เทวดาหนุ่มนั้นใช้ขวานเล่มนั้นเพื่อล้างแค้นและทำร้ายเทวดาผู้บริสุทธิ์จนถูกส่งไปเกิดเป็นมนุษย์เพื่อชดใช้กรรมกลายเป็นเด็กหนุ่มหน้าตาดำที่มีขวานฟ้าเป็นอาวุธเรื่องราวจะเป็นยังไงเทวดาหนุ่มจะได้รับบทเรียนไหมไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะก่อนจะไปฟังใครที่ชื่นชอบคลิปของลองฟังสตอรี่แล้วยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเอาไว้ได้นะคะและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะทุกคนเวลาลองฟังสตอรี่ลงคลิปจะได้แจ้งเตือนไปที่ทุกคนค่ะกาลครั้งหนึ่งเมื่อนานมาแล้วบนสวงสวรรค์ก็มีเทวดาองค์หนึ่งนามว่าสุดาเทพเป็นเทวดาที่นิสัยดีและอ่อนโยนสุดาเทพนั้นเป็นเทวดาชั้นผู้น้อยซึ่งทำหน้าที่ล้างเท้าให้แก่บรรดาเทวดาผู้มาเข้าเฝ้าพระอินทร์สุดาเทพนั้นไม่เคยทำความเดือดร้อนให้ใครเพราะเป็นเทวดาที่รักสงบมากๆถึงแม้ว่าเทวดาสุดาเทพนั้นจะไม่เคยรังแกใครแต่เทวดาองค์อื่นๆก็ชอบรังแกสุดาเทพอยู่บ่อยๆเวลาเหล่าเทวดาจะมาเข้าเฝ้าพระอินทร์ก็จะมาให้สุดาเทพนั้นล้างเท้าให้ระหว่างล้างเท้าเนี่ยเหล่าเทวดาก็เกิดนึกสนุกตบหัวบ้างผลักบ้างและกลั่นแกล้งสุดาเทพต่างๆนานาจนสุดาเทพนั้นเริ่มจะทนไม่ไหวแล้วนะคะเมื่อถูกเหล่าเทวดากลั่นแกล้งบ่อยครั้งก็หมดความอดทนเข้าจริงๆสุดาเทพนั้นจึงไปเข้าเฝ้าพระอินทร์และได้เล่าเรื่องราวที่ตนนั้นถูกเหล่าเทวดากลั่นแกล้งพระอินทร์เห็นดังนั้นก็รู้สึกสงสารสุดาเทพพระอินทร์จึงได้ประทานขวานฟ้ามาให้สุดาเทพเพื่อเป็นอาวุธป้องกันตัวและพระอินทร์ก็ได้บอกกับสุดาเทพว่าให้ใช้ในยามที่จำเป็นเท่านั้นและอย่านำไปใช้เพื่อรังแกผู้อื่นสุดาเทพก็รับปากพระอินทร์นะคะว่าจะไม่นำไปใช้รังแกผู้ใดเมื่อได้ขวานฟ้ามาเป็นอาวุธแล้วสุดาเทพก็ได้ใช้ขวานวิเศษนั้นทำร้ายเทวดาที่เคยรังแกตนเนื่องจากความเก็บกดจนกลายเป็นความแค้นและยังพานใช้อาวุธของตนรังแกเทวดาองค์อื่นโดยไม่เลือกหน้าเลยล่ะค่ะบนสวรรค์ตอนนี้โกลาหลมากๆเหล่าเทวดาเนี่ยหนีสายฟ้าของสุดาเทพกันจ้าละวันจากเทวดาที่อ่อนน้อมถ่อมตนจิตใจดีก็กลายเป็นเทวดาที่ยโสโอหังอารมณ์ร้อนสร้างความวุ่นวายไปทั่วสวงสวรรค์พระอินทร์ก็ได้ทราบเรื่องที่สุดาเทพก่อความวุ่นวายแล้วนะคะพระอินทร์เนี่ยก็เลยคิดหาวิธีสั่งสอนเทวดาสุดาเทพให้รู้สำนึกพระอินทร์จึงได้เรียกพระอาทิตย์เข้าเฝ้าและได้สั่งให้พระอาทิตย์เนี่ยไปสอนบทเรียนแก่สุดาเทพให้หลาบจำเมื่อได้รับคำบัญชาจากพระอินทร์แล้วพระอาทิตย์ก็ได้ไปพบกับสุดาเทพและได้พูดขอให้สุดาเทพนั้นหยุดการทำร้ายเหล่าเทวดาแต่ทางด้านสุดาเทพนั้นก็ไม่ยอมฟังนะคะอีกทั้งยังจะหันมาใช้ขวานฟ้าเนี่ยทำร้ายพระอาทิตย์ด้วยพระอาทิตย์จึงใช้แสงของพระอาทิตย์นั้นแผดเผาสุดาเทพให้ไหม้เกรียมจนร่างสุดาเทพนั้นแหลกสลายกลายเป็นดวงจิตและพระอาทิตย์ก็ได้นำดวงจิตของสุดาเทพนั้นส่งไปเกิดเป็นมนุษย์พร้อมทั้งยังสาปให้สุดาเทพนั้นต้องมีใบหน้าดำหากทำความดีเพื่อชดใช้สิ่งที่ทำผิดแล้วใบหน้าของสุดาเทพนั้นก็จะกลับมาขาวและงดงามอีกครั้งและพระอาทิตย์ก็ยังอนุญาตให้นำขวานวิเศษติดตัวไปด้วยและถ้าทำตนเป็นคนดีก็จะสามารถถือขวานวิเศษนี้ได้จากนั้นพระอาทิตย์ก็ได้ส่งดวงจิตของสุดาเทพไปรอภพภูมิที่เกิดเป็นมนุษย์ณหมู่บ้านกลางป่าแห่งหนึ่งมีสองผัวเมียคู่หนึ่งชื่อว่านายอุทัยและนางสำลีได้อาศัยอยู่ในกระท่อมท้ายหมู่บ้านทั้งสองนั้นอยู่กินใช้ชีวิตร่วมกันมานานแล้วแต่ก็ยังไม่มีลูกสักทีเลยนะคะสร้างความเศร้าโศกเสียใจให้แก่ทั้งสองมีอยู่วันหนึ่งนางสำลีและนายอุทัยได้พูดคุยกันว่าอยากจะไปลองขอลูกกับเทวดานางสำลีจึงเล่าว่าชาวบ้านบอกกับนางสำลีว่าในป่าเนี่ยมีศาลเจ้าพ่อเขาเขียวอยู่ซึ่งศักดิ์สิทธิ์มากๆชาวบ้านต่างพากันไปขอพรสิ่งที่เขาปรารถนาทั้งสองจึงได้เดินทางไปกราบไหว้พร้อมกับอธิษฐานขอว่าให้ ให้ทั้งคู่เนี่ยมีลูกในเร็ววันขณะที่ทั้งคู่ได้อธิษฐานอยู่นั้น
ก็มีแสงสีขาวเปล่งประกายออกมาและเจ้าพ่อเขาเขียวก็ปรากฏตัวขึ้นมานะคะและได้ถามทั้งสองว่าพวกเจ้ามาขออะไรจากข้าทั้งสองเนี่ยก็ตกตะลึงเป็นอย่างมากเลยนะคะกับการปรากฏตัวของเจ้าพ่อเขาเขียวและได้บอกกับเจ้าพ่อว่าทั้งสองนั้นต้องการขอลูกน้อยเนื่องจากว่าแต่งงานอยู่กินกันมานานแล้วก็ยังไม่มีสักทีเจ้าพ่อเขาเขียวได้ยินดังนั้นเจ้าพ่อเนี่ยจึงบอกกับทั้งสองว่าถ้าหากว่าเจ้าต้องการลูกจริงๆแล้วล่ะก็เจ้าพ่อก็จะประทานลูกให้แต่ว่าทั้งคู่เนี่ยจะต้องรักและดูแลเด็กคนนั้นเป็นอย่างดีไม่ว่าเด็กคนนั้นจะพิกลพิการหรือขี้ริ้วขี้เหร่แค่ไหนก็แล้วแต่ถ้าหากว่าทั้งคู่ตกลงรับปากข้าก็จะนำเด็กมาให้ตามคำขอทั้งสองผัวเมียเนี่ยก็ดีใจมากๆเลยนะคะและได้ตอบรับคำของเจ้าพ่อเขาเขียวทันทีหลังจากทั้งคู่ให้สัญญาแล้วเจ้าพ่อเขาเขียวเนี่ยก็ลอยขึ้นไปบนสวรรค์เพื่อตามหาดวงจิตของเทวดาที่รอการมาเกิดเจ้าพ่อเขาเขียวเนี่ยก็พบกับดวงจิตของเทวดาสุดาเทพและได้เชิญดวงจิตของเทวดาสุดาเทพนั้นลงมาเกิดเป็นลูกของสองสามีภรรยาคู่นี้เจ้าพ่อเขาเขียวลงมาจากสวรรค์และได้บอกกับสองผัวเมียว่าข้าจะมอบลูกให้พวกเจ้าทั้งสองตามคำขอพร้อมทั้งยังบอกอีกว่าลูกที่จะมาเกิดนั้นเป็นเทวดาทั้งสองเนี่ยก็ดีใจมากๆเลยนะคะและได้กราบลาเจ้าพ่อเขาเขียวแล้วเดินกลับบ้านไปด้วยความดีใจเวลาก็ได้ผ่านไปไม่นานในคืนหนึ่งนางสำลีก็ได้ฝันว่านางพบกับเด็กชายแสนน่ารักคนหนึ่งในป่าเด็กน้อยคนนั้นเนี่ยกำลังไล่ตีนกและจิ้งหรีดให้ได้รับความทรมานนางสำลีเห็นดังนั้นจึงได้เข้าไปเตือนเด็กน้อยว่าอย่าทำร้ายพวกสัตว์เลยมันบาปถ้าหากเป็นเราที่ถูกทำร้ายแบบนั้นเราก็จะเข้าใจเด็กน้อยคนนั้นเนี่ยหันมายิ้มและพูดกับนางสำลีว่าชอบวิธีการสั่งสอนของนางคนอื่นเนี่ยไม่มีความเมตตาต่อเขาเลยคนอื่นนั้นถ้าไม่ตีก็จะด่าจะแช่งแล้วเด็กคนนั้นก็ขอให้นางมาเป็นแม่ของเขาเมื่อเด็กน้อยพูดจบก็แปลงร่างเป็นก้อนถ่านแล้วลอยเข้าปากของนางสำลีนางสำลีเนี่ยก็ตกใจมากและได้ตื่นจากฝันทันทีเลยนะคะพอรุ่งเช้านางสำลีก็ได้เล่าเรื่องราวที่ตนฝันให้นายอุทัยฟังเวลาผ่านไปไม่นานนางสำลีก็ได้ตั้งท้องขึ้นมานะคะทั้งสองเนี่ยดีใจเป็นอย่างมากหลังจากตั้งท้องได้9 เดือนก็ถึงกำหนดคลอดแล้ววันนั้นเนี่ยนางสำลีก็ได้เจ็บท้องมากๆเลยนะคะและก็ปรากฏแสงสว่างส่องลงมายังบ้านของนางสำลีและนายอุทัยและทันใดนั้นก็มีขวานลอยลงมาตามแสงนั้นด้วยนะคะแล้วนางสำลีก็ได้คลอดลูกชายออกมาแต่เด็กน้อยนั้นมีหน้าตาประหลาดมากๆเพราะใบหน้าด้านซ้ายมีปานสีดำเหมือนกับรอยถูกไฟไหม้เมื่อนางสำลีและนายอุทัยเนี่ยเห็นหน้าลูกก็ตกใจมากๆเลยนะคะแต่ทั้งสองนั้นก็ยังรักและเอ็นดูลูกชายตัวน้อยมากๆเพราะเป็นลูกของตนและทั้งสองก็ได้ตั้งชื่อให้ลูกว่าขวานฟ้าหลังจากนางสำลีนั้นคลอดขวานฟ้าได้ไม่นานชาวบ้านที่ได้เห็นหน้าตาของขวานฟ้าก็ต่างพากันนินทาและลือกันไปทั่วหมู่บ้านว่าเมียของนายอุทัยเนี่ยได้ให้กำเนิดทารกหน้าดำเด็กน้อยนั้นหน้าตาอัปลักษณ์จริงๆบางคนก็ยังพูดอีกว่าทารกนั้นเป็นลูกผีและกลัวว่าจะเป็นกาลกิณีต่อหมู่บ้านชาวบ้านทั้งหมดในหมู่บ้านต่างก็พากันเชื่อว่าเด็กทารกนั้นเป็นลูกผีปีศาจเมื่อนายอุทัยและนางสำลีเนี่ยรู้ว่าชาวบ้านต่างพากันรังเกียจลูกชายของตนก็รู้สึกเสียใจมากๆและคิดว่ามันคงเป็นวิบากกรรมที่ต้องเจอทั้งสองเนี่ยก็ยังรักลูกมากๆและเลี้ยงดูขวานฟ้าเป็นอย่างดีนางสำลีและนายอุทัยจึงตกลงกันว่าทั้งสองจะพาลูกหนีไปอยู่ที่อื่นเพื่อปกป้องชีวิตของลูกน้อยเพราะกลัวว่าชาวบ้านจะมาทำร้ายลูกของตนสองสามีภรรยาจึงเตรียมตัวที่จะหนีออกจากหมู่บ้านขณะนั้นเองชาวบ้านเนี่ยก็เห็นพ้องต้องกันว่าไม่ควรที่จะให้เด็กผีอาศัยอยู่ในหมู่บ้านอีกต่อไปเพราะว่าจะนำความกาลกิณีมาสู่หมู่บ้านดังนั้นจึงต้องให้หมอผีกำจัดเด็กทารกนั้นเสีย
ชาวบ้านจึงรวมตัวกันและมาที่บ้านของนายอุทัยและนางสำลีชาวบ้านเนี่ยเห็นว่าทั้ง3พ่อแม่ลูกกำลังจะหนีชาวบ้านทั้งหมดก็ได้ยืนร้องพวกเขาไว้และต้องการให้ฆ่าเด็กทารกนั้นซะทั้ง2ผัวเมียเนี่ยก็เสียใจมากๆและก็นั่งลงด้วยความหมดหวังและได้แต่เพียงร้องขอความเมตตาจากชาวบ้านก่อนที่จะถูกรุมทำร้ายตายโดยเพื่อนบ้านที่กำลังโกรธแค้นทันใดนั้นเองก็มีแสงสว่างส่องลงมาและก็มีขวานลอยมาบนฟ้าพร้อมกับปล่อยลำแสงประกายเป็นสายฟ้าฟาดลงมายังชาวบ้านที่กำลังจะทำร้าย3พ่อแม่ลูกนั้นชาวบ้านเนี่ยถูกฟ้าผ่าจนแต่ละคนเนี่ยวิ่งหนีกันหัวซุกหัวซุนทุกคนต่างวิ่งหนีเอาตัวรอดพอชาวบ้านไปหมดแล้วแสงสว่างและขวานนั้นก็หายไปทั้ง2ผัวเมียนั้นก็รู้สึกอัศจรรย์ใจมากๆเลยนะคะและก็คิดว่าลูกของตนนั้นมีบุญมากดังนั้นจึงมีขวานตามมาตั้งแต่เกิด2ผัวเมียเนี่ยก็ไม่รู้จะไปที่ไหนนะคะและก็สงสัยว่าทำไมลูกของตนจึงหน้าดำแบบนี้จนเกือบถูกชาวบ้านทำร้ายทั้งสองจึงได้พาลูกชายเดินทางเข้าไปในป่าเพื่อไปหาเจ้าพ่อเขาเขียวและเมื่อเจ้าพ่อเขาเขียวปรากฏตัวขึ้นนางสำลีจึงได้ถามเจ้าพ่อว่าทำไมลูกของนางจึงได้มีหน้าดำแบบนี้เจ้าพ่อเขาเขียวก็ได้บอกกับทั้งสองว่าทารกน้อยผู้นี้มีทั้งบาปและบุญติดตัวมาเจ้าควรดูแลลูกน้อยคนนี้ให้ดีและด้วยบุญบารมีของเขาในอนาคตหน้าของเขาจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมไม่มีรอยไหม้อีกและเด็กคนนี้จะได้เป็นที่พึ่งของคนที่ต้องการความช่วยเหลือหลังจากนั้นทั้งสองเนี่ยก็ได้ปลูกกระท่อมอยู่ใกล้ๆกับศาลของเจ้าพ่อเขาเขียวเพื่อความสบายใจและในเวลาต่อมาขวานฟ้านั้นก็ได้เติบโตขึ้นเป็นเด็กน่ารักและนิสัยดีอีกทั้งยังช่วยพ่อแม่ทำงานหาผักหาปลาซึ่งทั้งสองเนี่ยก็เลี้ยงขวานฟ้าเป็นอย่างดีด้วยความรักซึ่งก็มีอยู่วันหนึ่งนะคะที่ขวานฟ้านั้นได้เดินไปเที่ยวเก็บผักผลไม้ในป่าวันนั้นเนี่ยก็มีลมพัดแรงมากๆขวานฟ้าจึงรีบเดินเพื่อจะกลับบ้านแต่ซึ่งขวานฟ้าเนี่ยเดินไปยังไงก็หาทางกลับบ้านไม่เจอสักทีนะคะยิ่งเดินยิ่งหลงไปไกลกว่าเดิมทางด้านนางสำลีและนายอุทัยก็หาขวานฟ้าไม่เจอทั้งสองเนี่ยจึงเดินตามหาลูกชายด้วยความกังวลใจเพราะมันใกล้จะค่ำแล้วซึ่งในป่าก็มีสัตว์ดุร้ายมากมายทั้งสองจึงได้ไปถามเจ้าพ่อเขาเขียวว่าขวานฟ้าเนี่ยหายไปทางไหนและจะตามหาขวานฟ้าได้อย่างไรทางด้านเจ้าพ่อเขาเขียวก็ใช้พลังวิเศษเปล่งตาทิพย์เพื่อเสาะหาขวานฟ้าแต่เนื่องด้วยว่าวิบากกรรมที่ขวานฟ้าต้องเจอนั้นทำให้เจ้าพ่อเขาเขียวมองเห็นเพียงแสงสีเขียวเท่านั้นนะคะเจ้าพ่อเขาเขียวจึงบอกกับนางสำลีและนายอุทัยว่าลูกของพวกเจ้านั้นต้องชดใช้วิบากกรรมแต่ทั้งสองไม่ต้องเป็นห่วงขวานฟ้าจะกลับมาเองเมื่อถึงเวลาอันเหมาะสม2ผัวเมียเนี่ยก็เป็นห่วงลูกมากๆเลยนะคะแต่ก็ต้องทำใจเนื่องจากเป็นลิขิตของสวรรค์พอเวลาค่ำป่าที่มีแต่เสียงสัตว์ร้องก็เงียบสงัดขวานฟ้าเนี่ยได้กินผลไม้ที่เก็บมานั้นเพื่อบรรเทาความหิวเด็กน้อยเนี่ยก็ได้นอนหลับไปด้วยความเหนื่อยเวลาผ่านไปหลายวันขวานฟ้าก็ได้พบกับเด็กชายคนหนึ่งซึ่งรุ่นราวคราวเดียวกับขวานฟ้าเลยนะคะทั้งสองนั้นได้พูดคุยกันสักพักและก็ได้รับรู้เรื่องของกันและกันเด็กน้อยคนนั้นเนี่ยมีชื่อว่าจ้อยซึ่งเป็นเด็กกำพร้าพ่อแม่ของจ้อยนั้นถูกฆ่าตายระหว่างหนีการจับกุมของอำมาตย์แสงเพชรผู้ชั่วร้ายเด็กทั้งสองคนนั้นสนิทกันมากๆเลยนะคะและก็มีอยู่วันหนึ่งทั้งสองเนี่ยก็ได้พบเห็นชายคนหนึ่งซึ่งแต่งตัวดูดีมีฐานะมากๆกำลังถูกทหารเนี่ยจับกุมและมัดตัวอยู่เด็กทั้งสองนั้นก็แอบดูเหตุการณ์ไปสักพักพวกทหารนั้นกำลังพูดถึงเรื่องคำสั่งที่อำมาตย์แสงเพชรนั้นสั่งให้พวกเขาจับคนที่มีฐานะดีและยึดทรัพย์สมบัติให้หมดและถึงแม้ว่าตัวอำมาตย์แสงเพชรเองจะร่ำรวยและมีอำนาจมากแค่ไหนเขาก็ยังต้องการเงินมากเพื่อแจกจ่ายให้กับลูกน้องและคนใช้เหล่านั้นเพื่อจะช่วยเขายึดบัลลังก์จากราชาซึ่งราชาก็กำลังประชวรอยู่นะคะพระองค์ทรงมีพระนามว่า
พระเจ้าบุรีรัมย์ถึงแม้ว่าพระเจ้าบุรีรัมย์กำลังประชวรอยู่แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่อมาตย์แสงเพชรนั้นจะขึ้นยึดบัลลังก์เพราะก็ยังมีข้าราชบริพารหลายคนที่ยังจงรักภักดีต่อพระเจ้าบุรีรัมย์อยู่และอาจจะไม่พอใจกับความทะเยอทะยานของอมาตย์ชั่วนี้ได้ดังนั้นเขาจึงต้องใช้เงินมากเพื่อกล่อมให้คนเนี่ยมาเป็นพรรคพวกของตนให้มากที่สุดในขณะที่พวกทหารกำลังพักผ่อนและไม่ได้สนใจอยู่นั้นขวานฟ้าจึงได้ตัดสินใจแก้มัดและปล่อยชายคนนั้นแล้วพาหนีทั้ง3คนเนี่ยวิ่งหนีไปได้ไม่ไกลนักเนื่องจากว่าชายคนนั้นแก่แล้วจึงวิ่งไม่เร็วพอที่จะหนีทหารที่ไล่ตามมาได้เมื่อทหารเข้ามาใกล้แล้วขวานฟ้านั้นก็ได้แต่สวดมนต์และขอความช่วยเหลือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขณะนั้นเองก็มีแสงส่องประกายลงมาจากท้องฟ้าพร้อมกับขวานลอยลงมาและขวานฟ้าก็ได้คว้าเอาขวานเล่มนั้นด้วยความกลัวว่าจะถูกทหารนั้นทำร้ายเมื่อขวานเล่มนั้นอยู่ในมือของขวานฟ้าแล้วก็เกิดประกายสายฟ้าฟาดเหล่าทหารทั้งหลายเนี่ยจนบาดเจ็บและหนีตายกันจ้าละวันเลยนะคะหลังจากที่พวกทหารนั้นหนีไปแล้วขวานเล่มนั้นก็ได้ลอยขึ้นกลับไปบนฟ้าเช่นเดิมทำเอาทั้ง3เนี่ยอึ้งกิมกี่กันไปตามๆกันเลยค่ะทหารที่หนีรอดไปได้ก็ได้นำเรื่องนี้ไปแจ้งอมาตย์แสงเพชรเมื่ออมาตย์แสงเพชรทราบดังนั้นก็โกรธมากๆเลยนะคะที่เด็ก2คนนั้นบังอาจมาทำลายแผนการของตนและยิ่งรู้ว่าเด็กคนนั้นไม่ใช่เด็กธรรมดาจึงคิดหาทางกำจัดก่อนที่เรื่องจะเกิดความเสียหายไปมากกว่านี้อมาตย์แสงเพชรก็ได้สั่งให้หมอผีคนสนิทไปฆ่าเด็กทั้ง2คนซะหมอผีชั่วร้ายนั้นก็ได้ท่องคาถาส่งค้างคาวผีไปฆ่าเด็กทั้ง2คนนะคะทางด้านขวานฟ้าและจ้อยระหว่างแยกทางกับชายที่ช่วยเหลือไว้เด็กทั้ง2นั้นก็ได้เดินทางไปพบกับหมู่บ้านแห่งหนึ่งในป่าซึ่งคนในหมู่บ้านนั้นก็ต้อนรับเด็กทั้ง2คนเป็นอย่างดีให้ที่พักอาศัยและข้าวปลาอาหารทั้ง2คนนั้นจึงได้พักที่หมู่บ้านแห่งนี้ในคืนนั้นก่อนที่ทั้ง2จะหลับไปก็มีเสียงชาวบ้านร้องตะโกนและกรีดร้องเสียงดังเด็กทั้ง2จึงได้ออกมาจากกระท่อมและได้พบกับฝูงค้างคาวผีตัวใหญ่ยักษ์บินไล่ดูดเลือดของชาวบ้านเนี่ยล้มตายกันเป็นจำนวนมากเลยนะคะและระหว่างค้างคาวผีกำลังจะดูดเลือดของขวานฟ้านั้นก็ได้ปรากฏขวานเล่มนั้นจากฟ้าเหมือนเดิมนะคะและขวานฟ้าก็ได้ใช้ขวานเล่มนั้นฆ่าค้างคาวผีจนตายทั้งหมดเลยนะคะชาวบ้านเนี่ยก็ได้ขอบคุณขวานฟ้าและจ้อยที่ช่วยเหลือหมู่บ้านไว้นะคะความดีที่ขวานฟ้าทำนั้นก็อยู่ภายใต้สายตาของพระอินทร์นะคะและพระอินทร์ก็ได้ลงจากฟ้ามาชุบชีวิตชาวบ้านที่ถูกค้างคาวผีฆ่าตายให้กลับมามีชีวิตอีกครั้งเด็กทั้ง2นั้นก็ได้ออกเดินทางต่อไปขวานฟ้าเนี่ยก็รู้สึกคิดถึงพ่อกับแม่มากๆเลยนะคะจึงไม่ลดละความพยายามที่จะเดินทางกลับบ้านให้ได้เมื่อเดินทางในป่าอยู่หลายวันขวานฟ้ากับจ้อยเนี่ยก็เดินทางมาถึงเมืองรัตนานะคะทางด้านอำมาตย์แสงเพชรเมื่อรู้ว่าเด็กทั้ง2นั้นยังมีชีวิตอยู่และก็ทราบว่าเด็กน้อยนั้นมีอาวุธที่วิเศษอำมาตย์แสงเพชรนั้นก็เกิดความอยากได้อาวุธนั้นนะคะจึงสั่งให้ทหารไปตามจับตัวมาเพื่อจะต่อรองระหว่างเดินในเมืองรัตนาเด็กทั้ง2เนี่ยก็พบกับทหารของอำมาตย์แสงเพชรพอดีนะคะขวานฟ้าและจ้อยเนี่ยก็วิ่งหนีแต่ก็ถูกทหารของอำมาตย์แสงเพชรเนี่ยจับตัวไปจนได้นะคะเมื่อไปถึงอำมาตย์แสงเพชรเนี่ยก็บอกกับขวานฟ้าว่าต้องการเงินทองหรือของสิ่งใดก็จะหามาให้ขอแค่แลกกับอาวุธวิเศษนั้นขวานฟ้าเนี่ยก็ได้บอกกับอำมาตย์แสงเพชรไปว่าตนไม่ได้เป็นเจ้าของขวานวิเศษนั้นมันอยากมาเมื่อไหร่มันก็มาและอยู่ๆจะหายไปก็หายไปเลยแต่อำมาตย์แสงเพชรนั้นก็ไม่เชื่อนะคะแล้วก็ขู่ว่าจะฆ่าทั้ง2ทิ้งหากไม่นำขวานมาให้ตนเมื่อขวานฟ้าไม่ยอมยกขวานวิเศษให้อำมาตย์แสงเพชรเนี่ยก็สั่งให้หมอผีนั้นฆ่าเด็กทั้ง2คนหมอผีเนี่ยก็ได้ใช้มนต์ดำสร้างกองทัพผีดิบขึ้นมาเหล่ากองทัพผีดิบนั้นผุดขึ้นมาจากพื้นและเดินตรงเข้าไปหาขวานฟ้าและจ้อยระหว่างนั้นเองก็มีลำแสงเปล่งประกายพร้อมกับขวานลอยลงมาขวานฟ้าเนี่ยก็รีบจับขวานเล่มนั้นใช้สายฟ้าฆ่าเหล่าผีดิบให้ตายในทันที
หมอผีจึงใช้พลังมนต์ดำขั้นสุดต่อสู้กับขวานฟ้าแต่ด้วยพลังของขวานจากพระอินทร์นั้นมีพลังแกร่งกล้าหมอผีนั้นก็ถูกขวานฟ้าใช้ขวานฟันเข้าที่ร่างจนตายในที่สุดเมื่ออำมาตย์แสงเพชรได้เห็นพลังวิเศษของขวานก็ยิ่งอยากได้ขวานมาเป็นของตนมากๆเลยนะคะจึงกระโจนเข้าไปแย่งขวานจากขวานฟ้าแต่เมื่อจับขวานแล้วร่างของอำมาตย์แสงเพชรก็ถูกสายฟ้าเนี่ยผ่าเข้าจนตายเลยนะคะบ้านเมืองก็กลับมาสงบสุขอีกครั้งขณะนั้นเองพระอินทร์เนี่ยก็ปรากฏตัวขึ้นและได้บอกกับขวานฟ้าว่าเจ้านั้นได้ทำความดีและได้รับบทเรียนแล้วข้าจะให้เจ้ากลับไปยังสวรรค์เหมือนเดิมทางด้านขวานฟ้าเนี่ยก็รู้สึกเป็นห่วงพ่อกับแม่ซึ่งก็พัดพรากจากกันมานานแล้วและก็ยังมีมิตรภาพที่ดีจากจ้อยขวานฟ้าจึงได้ขอพระอินทร์ใช้ชีวิตเป็นขวานฟ้าต่อไปพระอินทร์เห็นดังนั้นก็รู้สึกปลาบปลื้มใจมากและก็ได้ลอยหายไปซึ่งตอนนี้หน้าตาของขวานฟ้านั้นที่มีรอยไหม้ดำก็หายไปในที่สุดซึ่งภายใต้หน้าดำนั้นก็เป็นบุรุษรูปงามเลยทีเดียวพระเจ้าบุรีรัมย์เนี่ยเห็นว่าขวานฟ้าได้ช่วยเหลือบ้านเมืองของตนไว้จึงได้ยกราชสมบัติและเมืองรัตนาให้ขวานฟ้าเนี่ยขึ้นปกครองนะคะพร้อมทั้งยังไปรับตัวนางสำลีและนายอุทัยเข้าวังมาอยู่ด้วยกันทั้งหมดเนี่ยก็ได้ใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุขในวังหลวงแห่งนี้เวลาผ่านไปจ้อยและขวานฟ้าก็ได้เติบโตขึ้นทั้งสองนั้นเป็นเหมือนพี่น้องและได้ช่วยกันปกครองเมืองรัตนาต่อไปก็จบไปแล้วนะคะเรื่องราวของเทวดาตกสวรรค์และต้องมาชดใช้วิบากกรรมในร่างของเด็กน้อยหน้าดำถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลองฟังสตอรี่ด้วยนะคะถ้ามีเนื้อหาผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะคะและสำหรับคลิปต่อไปเพื่อนๆอยากฟังเรื่องอะไรหรือมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปนะคะเราอ่านทุกคอมเมนต์ค่ะ